นมาจากไหนคนไทยเรียกคนรักว่าแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี2554ให้ความหมายคำว่าแฟนไว้ว่าผู้นิยมชมชอบเช่นแฟนเพลงแฟนภาพยนตร์แฟนมวยผู้เป็นที่ชอบพอรักใครคู่รักสามีหรือภรรยาโดยคำว่าแฟนมาจากภาษาอังกฤษว่าแฟนนั่นเองซึ่งย่อมาจากคำว่า fanatic หมายถึงความคลั่งไคล้ชื่นชอบชนิดที่เรียกว่าบ้าสิ่งหนึ่งอย่างมากก่อนเรียกคนรักว่าแฟนคนไทยยุคก่อนหน้านี้เรียกคนรักว่าชินแล้วคนไทยเริ่มใช้คำว่าแฟนเรียกคนรักของตนเองตั้งแต่เมื่อใดคุณอเนกนาวิกมูลอธิบายไว้ในหนังสือหมายเหตุประเทศสยามเล่มว่าคนไทยเริ่มนิยมใช้คำว่าแฟนเมื่อราวปี2490เศษหรืออาจใช้กันมาก่อนหน้านั้นแล้วช่วงเวลาหนึ่งปรากฏหลักฐานในหนังสือชมรมเพลงชุดพิเศษพยงมุกดาจัดพิมพ์เมื่อปี2494มีบทเพลงแฟนตลอดกาลผลงานประพันธ์ของพยงมุกดากล่าวถึงคำว่าแฟนเอาไว้โดยอธิบายว่าขณะนี้คนไทยกำลังใช้คำว่าแฟนกันฟุ่มเฟือยและเล่าที่มาของคำว่าแฟนดังเนื้อเพลงว่าสมัยนี้มีคำฟุ่มเฟือยใช้กันเรื่อยเปื่อยคือคำว่าแฟนไปไหนได้ยินหนาแน่นถึงจะไม่รู้ว่าแฟนนั่นน่ะแปลว่าอะไรบางคนนั้นแปลแฟนว่าพัดรู้ไม่ถนัดพูดตามเขาไปผู้รู้เขาแปลให้ใหม่เขาว่าไม่ใช่อื่นไกลแฟนว่าผู้บ้าคลั่งย่อมาจากแฟนาติคอสับสแลงพลิกแพลงของฝรั่งความหมายที่ใช้จริงจังเกิดจากเมืองหนังพวกที่คลั่งดาราจนเดี๋ยวนี้มีคำว่าแฟนแพร่หลายใช้เป็นคำไทยมากมายทั่วหน้าเด็กเล็กกระทั่งยายตามาโกรธกันทั่วหน้าว่าฉันมีแฟนนอกจากบทเพลงแฟนตลอดกาลจะสะท้อนความนิยมขององค์การเรียกคนรักว่าแฟนในยุคนั้นแล้วยังปรากฏคำว่าแฟนบนปกโฆษณาขายนิยายของสำนักพิมพ์เพลินจิตสี่แยกหลานหลวงช่วงปี2490ที่ลงข้อความว่าสมุดคู่มือสำหรับแฟนหนังสือทุกเรื่องที่มีชื่ออยู่ในรายการนี้ท่านที่สมัครเป็นแฟนของเพลินจิตจะซื้อได้ต่ำกว่าราคาปกติ 20% แฟนในที่นี้จึงหมายถึงแฟนของสำนักพิมพ์นั่นเองบทเพลงแฟนตลอดกาลไม่ได้บอกเล่าแค่ที่มาคำว่าแฟนอย่างเดียวเท่านั้นยังบรรยายถึงความนิยมเรียกแฟนในสังคมไทยหลายเรื่องราวเช่นในแวดวงบันเทิงศิลปินมีชื่อก็อยากมีแฟนมาดูตนเองทำการแสดงอย่างหนาแน่นนักแสดงลิเกก็มีแฟนรุ่นใหญ่มาชมเมื่อร้องกลอนถูกใจก็เล่นเอาบรรดาแฟนน้ำหมักปลิวว่อนไปส่วนบรรดาหนุ่มๆสาวๆที่มีคนรักเคียงคู่ก็มาโกรธกันว่าฉันนี่ก็มีแฟนคนไม่มีแฟนเดินไปไหนมาไหนก็ตีหน้าแย่เพราะแฟนไม่มีต้องเร่งหาแฟนมาควงแขนเคียงข้างเพื่อให้เป็นสง่าบางคนรีจะไปเป็นแฟนเมียเขาจนผัวเข้ามาเจอโมโหพบไม้ที่ดุ้นโตหัวโนก็ด้วยแฟนเพลงท่านก็มีกล่าวไว้ในแวดวงการเมืองก็อยากมีแฟนกับเขาเช่นกันเมื่อถึงเวลาลงสมัครรับเลือกตั้งเขาเที่ยวหาแฟนไหว้วอนวาจาไหว้ด่าผู้ดีที่ข้าขอเวทนาเลือกหาเป็นผู้แทนแต่เมื่อเข้าไปนั่งในสภาก็แอคทำวางท่าเหมือนกิ้งก่านั่งแป้นบทเพลงอธิบายว่าเพราะท่านได้แฟนใหม่เป็นแฟนจีนแฟนไทยมุดเข้าหลังบ้านไว้วันได้ผลแต่พอคนอย่างเราอยากเข้าพบแหมกิจท่านมากล้นสินบนเราไม่มีช่างดูไม่ต่างจากยุคนี้สมัยนี้เท่าใดนักตอนจบของบทเพลงก็เตือนพี่น้องชาวไทยว่าเรื่องแฟนอะไรเหล่านี้ลุ่มหลงสักพักทั่วปีแต่ชาติไทยนี้สิควรเป็นแฟนจงลุ่มรักพักดีร่วมกันรักชาติคงมั่นป้องกันแว่นแกว้นชาติของเราควรหวงแหนรักชาติกันให้แน่นแฟนเป็นแฟนตลอดกาลชาติไทยคงโด่งดังน่าดูเพราะมีแฟนเป็นล้านล้านคน